มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะกุ๊กไก่จะมาเล่ามินิซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะชื่อเรื่องด็อกเตอร์สปริงเรื่องนี้เนี่ยนะสนุกมากเลยทุกคนเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าที่งานบวงสรวงนางเอกใส่ชุดแดงกำลังเข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าบ่าวที่ดูเหมือนจะสลบเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ตอนนั้นเองจู่ๆก็มีกลีบดอกไม้โปรยปลายนางเอกเห็นแล้วคิดถึงที่นางเคยเป็นหมอในยุคปัจจุบันแต่ตอนนี้ดันมาอยู่ในร่างนี้ตอนนั้นเองก็มีกลีบดอกไม้โปรยปลายเช่นเดียวกันนางเอกคิดว่านางต้องตัดขาดกับผู้ชายคนนี้ให้ได้นางจะทำตามสิ่งที่ใจต้องการ7 วันก่อนนางเอกเป็นหัวหน้าหมอแผนกฉุกเฉินชื่อว่าจางจื่อฉีนั่งทำงานอยู่ในโรงพยาบาลคิดในใจว่าที่จริงนางอยากเป็นหมอมากแต่ที่ผ่านมานางก็ทำงานหนักชีวิตนางมีแต่สีขาวจนอยากใช้ชีวิตของตัวเองบ้างมีคนไข้ผู้ชายคนหนึ่งโผล่มานางเอกสบตาแล้วเหมือนเห็นภาพอะไรแวบผ่านเหมือนเคยเจอกันมาก่อนนางเอกฟังเสียงหัวใจคนไข้แล้วก็รู้สึกใจเต้นเองแปลกๆที่หน้าอกข้างซ้ายของคนไข้มีรอยแผลเป็นจังๆอยู่ด้วยนางเอกจะส่งคนไข้ไปวัด EKG ต่อแต่คนไข้ก็พูดขึ้นว่าที่จริงชีวิตไม่ได้มีแต่สีขาวนะนางเอกอึ้งหันไปหยิบผลออกมาแต่ผู้ชายคนนั้นก็หายไปแล้วนางเอกวิ่งตามมาผอ.แผนกก็เดินมาบอกให้ทำ OT ต่ออีกวันทั้งที่นางเอกควงกะติดต่อกันหลายคืนแล้วจู่ๆก็มีกลีบดอกซากุระโปรยปลายนางเอกวิ่งออกมาดูแล้วก็ได้รับ SMS เชิญให้เข้ามาร่วมเล่นเกมอินเทอร์แอคทีฟที่ยาวนาน1 สัปดาห์นางเอกก็เลยคิดจะลองตามหาชีวิตแบบอื่นดูบ้างในเกมชื่อว่าการผจญภัยในฤดูใบไม้ผลิเป็นฉากในยุคโบราณผู้เล่นต้องชนะเกมนี้หรือไม่ก็ให้ตัวละครตายไปถึงจะจบเกมได้นางเอกจ่ายตังค์เพื่อเล่นบทหลี่ชุนรือลูกสาวของเสนาบดีในเรื่องนางเอกยิ้มกว้างแบบว่าใจหนักกะจะใช้ชีวิตร่ำรวยสุขสบายนางเอกนั่งอยู่ในรถม้าทหารที่คุ้มกันมาบอกว่านายท่านฝากเตือนห้ามนางเอกมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นถ้าถูกวิญญาณชั่วร้ายครอบงำจะส่งผลต่อพิธีที่กำลังจะมาถึงนางเอกปิดม่านแล้วก็ไม่เชื่อเพราะนางเป็นเด็กสายวิทย์บนหลังคาตอนนั้นมีคนมาดักทำร้ายนางเอกแต่ก็มีชายชุดขาวมาช่วยไว้คนดักซุ่มทำร้ายใส่ผ้าปิดปากสีแดงบอกว่านางเอกเป็นลูกสาวขุนนางชั่วถูกเลี้ยงอยู่นอกเมืองแต่จู่ๆก็พากลับมาแปลว่าต้องมีเบื้องหลังแน่ๆตัวเองได้รับคำสั่งจากไทจื่อให้มาฆ่าเสนาบดีหลี่รวมทั้งแขนที่ถูกฆ่าล้างครัวเมื่อ20 ปีก่อนที่จริงเนื้อเรื่องในเกมนี้ก็คือมีองค์กรชื่อว่าหอหลิงเสวียเป็นกลุ่มลับที่รับใช้ราชวงศ์ที่นี่มีนักฆ่าระดับท็อปอยู่2 กลุ่มแรกชื่อว่าองครักษ์วินหลงและก็ไม่มีใครเคยเห็นหน้าที่แท้ทรูของผู้นำเลยแน่นอนว่าคือตาชุดขาวชื่อจริงก็คือหลิงซิ่งเหอหรือว่าพระเอกนั่นเองส่วนกลุ่มที่2มีหัวหน้าชื่อว่าจี้เปียฉิงหรือว่าอาฉิงฉายาทุ่นแห่งความตายเป็นนักฆ่าที่เก่งที่สุดของหอ2 คนนี้สู้กันไปนิดเดียวต่างคนต่างก็โมโหเพราะว่าอีกฝ่ายมาขวางทางแล้วอาฉิงก็วาบจากไปเกียวนางเอกถูกพามาส่งถึงจวนสกุลหลี่โยเต๋อพ่อบ้านหนุ่มน้อยเข้ามารายงานเสนาบดีหลี่ว่านางเอกมาถึงแล้วที่แท้นางเอกเป็นเครื่องสังเวยที่เสนาหลี่จะเอานางมาถ่ายโอนโรคร้ายเพื่อชีวิตอมตะจะได้ครองโลกเสนาหลี่นี่แบบเป็นตาแก่ผอมที่ดูหลอนโคตรนางเอกโผล่หน้ามาดูสภาพจวนที่เงียบมากโยเต๋อออกมารับหน้าคนเดียวบอกว่านางเอกไม่ใช่ลูกสายตรงเลยต้องเข้าประตูข้างนางเอกเดินวนเห็นโยเต๋อหมุนคอไปทางขวาไม่ได้ก็คิดว่าตานี่สงสัยกระดูกต้นคอผิดปกติแหมโมแต่เป็นห่วงเขาโดนจับโปะยาสลบไปแล้วจ้าตอนนั้นเองพระเอกที่ตามมาก็แอบดูอยู่นางเอกถูกจับพาไปทำความสะอาดเหมือนเตรียมจะบูชายันแล้วก็ยังถูกฉีดยาอะไรไม่รู้ทำให้ที่แขนมีปานรูปดอกไม้โผล่มาโยเต๋อสั่งคนที่ทำงานว่าห้ามนางเอกติดต่อกับคนอื่นภายในครึ่งชั่วโมงนี้ไม่งั้นต้องรอเวลาที่พระจันทร์กับพระอาทิตย์ตรงกันครั้งหน้าพอทุกคนออกไปปุ๊บนางเอกก็รีบลุกขึ้นมาที่จริงน้องรู้ตัวจ้าแต่ว่าแกล้งทำเป็นหลับนางเอกเพิ่งเข้าใจว่าที่แท้บทนางคือเครื่องสังเวยในเกมนี้ปะโถนางเอกจะหนีก็มึนหัวขึ้นมาอีกเพราะว่าตามกฎของเกมผู้เล่นต้องชนะอย่างสมบูรณ์หรือว่าสิ้นสุดชีวิตในเกมซะถึงจะออกไปได้นางเอกบ่นว่าเกมไม่สนุกเลยนางจะตายแล้วกลับมาเล่นใหม่ให้ได้แล้วนางเอกก็เผลอตกสระจนพระเอกโผล่มาช่วยไว้แม่มายังรอนางเอกอึ้งเลยเพราะจำได้ว่านี่คือคนไข้ที่มาวันก่อนนี่นากำลังจะซึ้งอยู่แล้วพระเอกผลักนางเอกทิ้งอย่างไม่ใยดีนางเอกเห็นชุดพระเอกก็รู้ว่านี่ก็ผู้เล่นตำแหน่งนักฆ่าสินะถามว่าเอาดาบมาด้วยไหมฟาดนางให้ตายทีนี่ตรงนี้ข้างคอเส้นเลือดใหญ่จัดเลยแต่พระเอกบอกว่าไม่ได้ตัวเองต้องตามหาเสนาหลี่ให้เจอ
อก่อนนางเอกเซ็งบอกไม่ต้องเข้าถึงบทบาทขนาดนั้นนางอยู่นี่นานไม่ได้เอาดาบมายืมหน่อยแล้วก็แย่งเลยจ้าพระเอกปัดมือนางทิ้งแต่ดันใช้มือข้างที่มีแผลเลือดออกไปจับแขนนางเอกตรงปานรูปดอกไม้ทั้งสองคนเหมือนโดนไฟช็อตแล้วปานดอกไม้นางเอกก็หายไปนางเอกเห็นที่หน้าอกของพระเอกมีรอยเลือดเหมือนกับรอยแผลเป็นคนไข้เป๊ะก็พุ่งไปถามเลยว่าได้แผลนี้มาได้ยังไงก่อนพระเอกผลักนางเอกทิ้งถามว่าทำอะไรตัวเองถึงได้แผลแบบนี้พอดีโยเต๋อเข้ามาเห็นนางเอกฟื้นก็แปลกใจพระเอกหลบไปใส่หน้ากากแล้วก็ทำร้ายคนของโยเต๋อหนีไปนางเอกเห็นแล้วคิดว่าพระเอกเป็นนักฆ่าแน่แต่ตอนนี้นางเองก็ต้องรีบหนีพระเอกตามไปเห็นโยเต๋อเข็นรถเข็นให้เสนาบดีหลี่อยู่ก็ตามไปทันทีแต่ว่าโดนล้อมส่วนนางเอกใส่เสื้อผ้าหนีออกมาพวกทหารพยายามจะล้อมจับนางเอกที่ไหนได้นางพุ่งเข้าใส่ดาบเพราะอยากตายโอ้ยทหารงงแต่ก็พยายามวิ่งหนีเพราะนางจะตายไม่ได้ไงตอนนี้เองพระเอกนางเอกรู้ตัวแล้วว่าถ้านางเอกเจ็บตรงไหนพระเอกจะได้แผลแบบเดียวกันเป๊ะพระเอกหันไปเห็นเงาเสนาหลี่ในความมืดก็นึกถึงสมัยเด็กที่แม่ซ่อนตัวเองไว้ในห้องก่อนแม่จะโดนฆ่าตายอยู่ข้างนอกพระเอกจำความแค้นได้เลยบุกไปฆ่าแต่ว่าคนที่ตายก็เป็นตัวปลอมส่วนนางเอกปีนขึ้นหลังคาไปแล้วจ้ากะว่าจะโดดตึกฆ่าตัวตายรีเซ็ตชีวิตในเกมใหม่บนหลังตึกนี้เองนางเอกได้เห็นแสงไฟในเมืองสวยงามตระการตาน้องกะว่าจะโดดแล้วแต่พระเอกตามมาหิ้วคอนางเอกไว้จากข้างหลังโถจะตายก็ตายไม่ได้ตอนนี้พวกทหารในโจรก็มาพร้อมหน้าไม้นางเอกหันไปบังพระเอกบอกยิงเลยเอาให้นางตายคาที่มีคนนึงเผลอยิงลูกดอกออกมาหนึ่งพระเอกเอามือรับไว้นางเอกก็เลยร่วงลงไปข้างหลังเกือบจะได้ตายสมใจแต่พระเอกมาเซฟไว้ก่อนนางเอกถึงพื้นไม่ถึง1 นิ้วอ้อยตลกว่าแล้วพระเอกก็ลากคอนางเอกออกไปบอกว่านางยังตายไม่ได้ต้องอยู่เพื่อตัวเองก่อนโยเต๋อมาขอโทษเสนาหลี่ที่ทำนางเอกหายเสนาหลี่โกรธมากเพราะรอวันนี้มาตั้งนานแต่ก็บอกว่าการเปลี่ยนถ่ายร่างกายต้องมีสายเลือดใกล้ชิดไม่งั้นตัวเองจะซ่อนนางเอกลูกสาวแท้ๆไว้ทำไมตั้งหลายปีถึงพระเอกแตะตัวนางเอกไปแล้วก็ไม่น่าเป็นไรบอกให้ไปตามหานางเอกกลับมาแบบเป็นๆให้ได้พระเอกลากนางเอกกลับมาที่โรงหมอนางเอกทำใจดีสู้เสือบอกเราคนอาชีพเดียวกันแต่พอย่องหนีเจองูโผล่มาก็ตกใจพระเอกมาเซฟไว้อีกแต่พอดีดึงเสื้อนางเอกจนเปิดไปครึ่งไหล่พระเอกก็เลยปล่อยนางเอกร่วงลงพื้นทั้งอย่างนั้นไปเลยค่ะแล้วพระเอกก็หันมาหน้าเครียดเดินมาถามว่านางเอกทำอะไรกับตัวเองกันแน่นางเอกก็เลยใช้แผนสาวงามทำเป็นยั่วพระเอกจนเกือบจะหนีได้แล้วแต่พระเอกลากนางเอกมาโยนบนเตียงแล้วค่อยๆถอดเสื้อทีละชิ้นจนนางเอกตาโตบอกนางหล่อเล่นสรุปว่าพระเอกถอดเสื้อมาใส่ยาที่แผลตัวเองถามว่านางเอกทำอะไรถึงย้ายแผลจากนางมาที่ตัวเองได้นางเอกบอกไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่ว่านางต้องฆ่าพระเอกทิ้งแล้วฆ่าตัวตายหรอถึงจะหายพระเอกย้อนคิดเรื่องที่อาฉิงทูตความตายเล่าให้ฟังก็รู้แล้วว่าที่แท้เสนาหลี่เอานางเอกมาตายแทนตัวเองแต่กลายเป็นพระเอกมารับหน้าที่แทนซะได้นางเอกหันไปด่าว่านี่ด่าพ่อนางอยู่เหรอแต่ก็บอกเอาเหอะพ่อที่คิดฆ่าลูกสาวก็คงไม่ใช่คนดีเท่าไหร่นางเอกรู้ด้วยว่าพระเอกไม่ได้ฆ่าคนเพราะคนที่พระเอกทำร้ายมีแผลใหญ่ข้างหลังเหมือนตายมาก่อนแล้วแหมนางเป็นหมอไงนางรู้นางเห็นพระเอกกลับไปนั่งพันแผลนางเอกถามว่าพระเอกไม่ใช่ผู้เล่นในเกมจริงดิแล้วก็ถอนหายใจลุกมาเย็บแผลพันแผลให้จนพระเอกแอบมองไม่วางตาพอพันแผลเสร็จนางเอกบอกโอเคแล้วนะจนพระเอกงงว่าภาษาอะไรวะแต่ก็บอกว่าก่อนที่จะแก้เรื่องนี้ได้ชีวิตนางเอกเท่ากับชีวิตตัวเองห้ามนางเอกไปไหนทั้งนั้นนางเอกเพ่นทันทีเพราะว่านางแอบพันพระเอกติดเก้าอี้ไว้แล้วโอ๊ยแสบแต่พระเอกก็แก้ปมตามมาได้อย่างไวแล้วก็มัดนางเอกเป็นก้อนซาลาเปาโยนไปบนเตียงขู่ว่าถ้านางหาเรื่องนะจะกรีดแก้มตัวเองให้นางเอกมีแผลที่หน้าพอพระเอกเดินไปนางเอกก็ยังบอกว่าเตรียมยาแก้อักเสบไว้ให้แล้วพระเอกเดินไปเทมาจับกรอกปากนางเอกจนหมดชามเพราะรู้ว่านี่มันยานอนหลับแน่นอนแต่พระเอกร่วงหลับไปแทน ขำไม่ไหวนางเอกยังงงว่ากินยาก็ส่งต่อให้กันได้ด้วยเว้ยแล้วนางเอกก็ลุกมาแก้มัดตัวเองถือมีดมาเล็งพระเอกคิดว่าฆ่าพระเอกทิ้งนางก็ได้ตายจบเกมแล้วกลับไปจะไปตั้งใจเป็นหมอที่ดีรักษาคนไข้วันรุ่งขึ้นนางเอกเดินหาตลาดมืดตามที่เกมเคยบอกไว้มาถึงก็พูดโค้ดถูกจนได้รับเชิญเข้าไปแต่ก็ถูกจับคลุมหัวมาเจอกับตัวหัวหน้าที่ใส่ชุดสวมผ้าคลุมหน้าทีนี้รับจ้างวันค่ะขอแค่วาดรูปมารับรอง2 วันตายไม่เหลือศพนางเอกก็วาดภาพเหมือนพระเอกแต่หน้าตาหน่อมน้ำติงต้องดูไม่ออกสักนิดโอ้ยแต่ก็ยังดีนะที่เขียนชื่อโรงหมอพระเอกไว้ให้ตามสัญญารับจ้างค่ะแล้วไม่อาจกลับคำนางเอกคิดแล้วก็พยักหน้าเบาๆบอกนางทำเองไม่ได้ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญพอถึงตอนจ่ายตังค์นางเอกก็มีเงินน้อยนิดมากจนโดนจับโยนออกมานอกประตูน้องยังจะสบายอกสบายใจคิดว่าเหลือเวลาชีวิตอีกไม่กี่วันนางจะทำอะไรดีนะโยเต๋อเพิ่งสั่งทหารนาเข้มให้จับเป็นนางเอกกลับมาให้ได้เจ้าตัวก็เดินสบายใจเชิบเข้าประตูบ้านมาเฉยนางเอกรู้ว่าพวกนี้ไม่หวังดีแต่
แต่ก็บอกว่านางเต็มใจกลับมาเป็นลูกสาวที่ดีให้พ่อเพราะยังไงก็ยังมีเวลาจนกว่าพระจันทร์กับพระอาทิตย์จะตรงกันอีกครั้งใช่ไหมล่ะแล้วก็เล่าว่าคนที่จับตัวนางไปหน้าตาน่าเกลียดเหมือนลูกเป็ดขี้เหร่พระเอกก็จับไหล่นางเอกจากข้างหลังถามว่าพูดถึงใครนะจนนางเอกตกใจแหมโผล่มาอย่างไวแท้เลยนะพระเอกเล่นละครเป็นคนรักของนางเอกที่โดนทิ้งหาว่านางเอกลืมคำสัญญาที่เคยให้ไว้นางเอกได้แต่กัดฟันในใจคิดว่าถ้าเพราะไม่นึกถึงคุณธรรมของหมอที่ดีรู้งี้ค่ะพระเอกทิ้งตั้งแต่เมื่อคืนก็ดีแล้วพระเอกหันไปบอกว่าในเมื่อนางเอกไม่สนใจตัวเองแล้วก็ให้ทหารโบยตัวเองเป็น100 ทีเอาให้ทรมานตายคาที่ไปเลยแล้วจ้องหน้าตาขวางนางเอกได้แต่กัดฟันบอกโยเต๋อว่าพระเอกเป็นคู่มั่นนางจริงๆที่ไม่บอกก่อนนี้เพราะว่านางหน้าบางแล้วก็แกล้งหยิกหน้าตัวเองให้พระเอกเจ็บพระเอกก็เลยก้มลงคุกเข่า2 ข้างแกล้งนางเอกเอาคืนบ้าง2 คนนี้แกล้งให้ตัวเองเจ็บอีกคนจะได้เจ็บแทนไหวไหมเนี่ยโยเต๋อบอกว่าถ้ารักกันมากงั้นก็เข้ามาคุยเรื่องอนาคตกันในบ้านก็แล้วกันแต่แป๊บเดียวนางเอกก็เจอคุณหนูใหญ่หลี่หลิวหยวนเข้ามาแขวะหาเรื่องบอกว่านึกว่าฝุ่นเข้าตาที่ไหนได้สาวบ้านนอกมานี่เองแล้วก็บอกพ่อตัวเองมีลูกสาวคนเดียวนางเอกเนี่ยไม่รู้ใช่ลูกพ่อแน่หรือเปล่าหรือว่ามันหลอกกินฟรีนางเอกจิกกัดไปกลุ่มนึงแสบพอกันหลิวหยวนเห็นพระเอกหลอกก็พูดดีด้วยพระเอกทำเป็นชมแต่ที่จริงหลอกด่าว่าข้างนอกสุกใส่ข้างในเป็นโพรงทีก็ยังไม่เก็ตแล้วก็รับอาสาจะพาไปแนะนำห้องหับให้เองเดี๋ยวนางเอกจะเผลอโผล่เข้าห้องผิดแล้วก็หัวเราะเสียงดังโฮโฮโฮเดินจากไปบอกสาวใช้ว่าตัวร้ายก็ต้องหัวเราะดังๆแบบนี้แหละโอ้ยฉันดูอะไรอยู่โคตรตลกแล้วหลิวหยวนก็พาไปแนะนำที่แม่ชีอยู่บอกว่าแม่น่ะเป็นลูกคุณเป็นผู้ดีแต่ว่าเสียงที่โผล่มาก็คือไม่ใช่เลยแล้วก็พานางเอกมาอยู่เรือนเก็บฟืนท้ายสุดก่อนจะหัวเราะแบบเดิมเดินจากไปเรือนนี้ก็คือทั้งเก่าทั้งผุพังพออยู่กัน2 คนพระเอกก็เตะขาตัวเองขู่นางเอกทันทีว่าให้ทำตัวดีๆนางเอกเหรอจะยอมง่ายๆ2 คนนี้ยุมหัวกันอีกแล้วด้วยการทำร้ายตัวเองเพื่อให้อีกคนเจ็บไปด้วยอ้อยพระเอกทนไม่ไหวเอามีดมาขู่กรีดหน้าตัวเองอีกแล้วนางเอกก็เลยขู่จะฆ่าตัวตายบ้างพระเอกขู่จะกรีดแขนตัวเองให้นางเอกใช้แขนไม่ได้ซะเลยกว่าทั้งคู่จะยอมตกลงกันตามหาคนที่อยู่เบื้องหลังพันธสัญญานี้แล้วทำลายมันทิ้งซะได้แหมเพิ่งจะยอมบอกชื่อกันได้ดีๆนางเอกก็เผลอเตะเก้าอี้ที่ยืนอยู่จนเกือบแขวนคอตัวเองตายพระเอกก็ช่วยเกือบไม่ทันเพราะเกือบขาดอากาศตามนางเอกไปอีกคนพระเอกบ่นอุบว่าถ้านางเอกทำตัวดีๆจะช่วยปกป้องแล้วก็โยนยาพิษให้นางเอกเก็บไว้ใช้พระเอกเดินจากไปนางเอกก็แอบบ่นตามหลังว่าพระเอกคิดว่าตัวเองคืออาฉิงทูตแห่งความตายนักฆ่าอันดับ1ของหอหลิงเสวียหรือไงก็ได้ยินเสียงพระเอกด่าลอยตามลมว่าอาฉิงนั่นน่ะมันไม่เอาไหนสักหน่อยโยเต๋อไปรายงานเสนาหลี่ว่านางเอกกลับมาแล้วพร้อมคู่มันที่ท่าทางแปลกๆสงสัยว่าพระเอกก็คือนักฆ่าที่หนีไปได้และเป็นคนที่ได้ถ่ายโอนแทนนายท่านเสนาหลี่โมโหทันทีสั่งให้ไปจับตาดูทั้งคู่แล้วก็สั่งให้ไปหาบัวหิมะอันใหม่มาก่อนวันพระอาทิตย์กับพระจันทร์ตรงกันอีกครั้งฝ่ายพระเอกแอบตามสืบเบาะแสอยู่ในจวนก็โดนคนของโย่เต๋อเห็นเข้าหลิวหยวนกลั่นแกล้งส่งหอยไปให้นางเอกแต่นางเอกฉันเอามานั่งย่างกินแบบว่าแกล้มเล่าอย่างมีความสุขพระเอกแอบตามหาร่องรอยสะแช่ตัวของเสนาหลี่มีโย่เต๋อตามมาห่างๆแต่แล้วพระเอกก็เริ่มมึนเพราะว่านางเอกดื่มจนเมาแล้วจ้าพระเอกด่านางเอกว่าผู้หญิงบ้าก่อนจะเมาร่วงลงมาในอ่างน้ำของหลิวหยวนพวกทหารเข้ามาก็เลยจับพระเอกไปขังในคุกใต้ดินฟาดคอพระเอกจนนางเอกสลบคาที่ในบ้านไปด้วยอ้อยเช้ามาพระเอกไล่เช็คในคุกแต่ก็ยังหาทางเข้าสระไม่เจอจู่ๆพระเอกก็คันแขนคือนางเอกกรีดแขนตัวเองถามว่าพระเอกอยู่ไหนส่งแชททิปได้ด้วยเว้ยพอนางเอกรู้ว่าพระเอกถูกจับขังคุกก็ไม่อยากจะสนแต่เกิดคิดขึ้นมาได้ว่าถ้าพระเอกเป็นอะไรไปนางก็ไม่รอดพอส่งแชทไปอีกทีพระเอกก็ไม่ตอบแล้วเพราะว่าหลิวหยวนเข้ามาหาถามคำถามเป็นชุดท่าทางสงสัยว่าพระเอกไม่ใช่หมอธรรมดามีวัตถุประสงค์อื่นเป็นมือสังหารใช่ไหมโยเต๋อก็ไม่แอบฟังอยู่ด้วยนางเอกตบแขนเรียกให้พระเอกตอบแชทพระเอกก็ไม่ตอบนางก็เลยจักรจี้ตัวเองจนพระเอกหลุดขำเป็นระยะส่วนหลิวหยวนก็มันหน้าต่อบอกว่าที่จริงมือสังหารคงไม่โยนเสื้อผ้าให้นางคลุมดังนั้นเหลือแค่เรื่องเดียวคือพระเอกชอบนางใช่ไหมล่ะตอนนั้นนางเอกเล่นบทโหดกัดแขนตัวเองจนพระเอกร้องจากหลิวหยวนบอกว่าใช่ไหมล่ะที่ทำมาทั้งหมดก็เพราะอยากเข้าใกล้นางละสิอ้อยโยเต๋อฟังถึงแค่นี้ก็สายหน้าแล้วเดินจากไปส่วนพระเอกก็บอกชีคิดมากเกินไปแล้วหลิวหยวนสั่งขังพระเอกไว้จนกว่าจะสารภาพโอ้ยฉันขำจนเหนื่อยแล้วนะทุกคนในที่สุดพระเอกก็ได้อ่านข้อความที่นางเอกเขียนมาบอกให้บอกแผนที่นางมาสักทีเซ่พอนางเอกเห็นข้อความแผนที่ก็ล้มลงเพราะว่าพระเอกโดนเคี่ยนไปหลายทีแล้วแต่ความเจ็บปวดและแผลทั้งหมดมันมาลงที่นางเอกที่แท้โยเต๋อสั่งเคี่ยนแล้วให้มาเปิดเสื้อดูเพื่อเช็คว่าพระเอกกับนางเอกสื่อถึงกันได้จริงไหมแต่พอเปิดเสื้อมาพระเอกก็เลือดอาบไม่ต่างเพราะว่านางเอกกัดฟัน
ฟาดตัวเองรู้ว่าพระเอกต้องเจอบททดสอบแน่ๆน้องคือใจเด็ดมากได้แต่คิดว่าพระเอกต้องชดใช้ให้นางส่วนพระเอกก็ได้แต่คิดว่านางเอกช่างโง่จริงๆโอ้โหก็นางเอกเป็นคนดีอะทุกคนนางเอกโซซัสโซเซมาช่วยพระเอกที่คุกแต่เข้าไปปุ๊บก็ล้มลงเลยพระเอกเห็นแผลเต็มตัวนางเอกก็สงสารแต่ก็บอกว่าตัวเองมาในฐานะหมอจะให้ฆ่าคนทิ้งทั้งหมดคงไม่ได้พอทั้งคู่จะออกไปหลิวหยวนก็เข้ามาหาเรื่องพอเห็นพระเอกแผลเต็มตัวก็อึ้งถามว่าใครทำแต่พอเห็นนางเอกอยู่ด้วยก็บอกว่านางเอกคงรับไม่ได้ที่ถูกว่าที่สามีทอดทิ้งช่วยไม่ได้นะที่ผู้ชายเจอคุณหนูลูกผู้ดีแบบนางแล้วจะเปลี่ยนใจมาหานางแทนสาวบ้านป่านางเอกเจ็บแทบตายแล้วก็เลยบอกเอาเหอะเอาไงก็ได้ปล่อยนางไปเฮ้นางต้องไปแล้วพวกบ่าวที่ตามหลิวหยวนก็ชักดาบใส่ทันทีนางเอกรีบชี้ที่พุงว่าแทงนางเลยตรงนี้หลิวหยวนปริ๊ดสั่งให้แทงเลยแต่พวกบ่าวปักคอสั่นบอกว่าพ่อบ้านสั่งไว้ว่าห้ามทำร้ายนางเอกจริงๆหลิวหยวนโมโหผลักพวกบ่าวไปแต่พระเอกก็มาเซฟนางเอกไว้แล้วพานางเอกออกไปเลยบอกว่าต้องกลับไปรักษาตัวแล้วหลิวหยวนก็มโนจ้าคิดว่าพวกเขาช่วยนางที่ออกไปกับนางเอกเพราะคิดว่าตัวเองไม่อาจเอื้อม ขนาดสอนใช้ยังตึบว่าเจ้านายฉันคิดได้เนาะพระเอกพานางเอกนั่งรถม้าออกมาเห็นสภาพนางเอกย่ำแย่ก็บอกว่าจะรีบยกเลิกพันธสัญญานี้ให้ไวที่สุดตอนนั้นมีโจรปิดหน้าแอบเข้าไปที่ร้านหมอของพระเอกไปค้นเอาตำราลับแล้วก็เอาของบางอย่างไปพระเอกนางเอกถูกหยุดไว้ที่กลางตลาดพอพระเอกลงมาก็เห็นว่าคนหายไปหมดแล้วลมก็แรงเหมือนพายุจะเข้าตอนนั้นนักฆ่าของนางเอกมาทำงานตามที่ได้รับมอบหมายแล้วนักฆ่าก็คืออาฉิงเว้ย2 คนนี้ปะทะกันแป๊บเดียวก็จำกันได้หลอกด่ากันไปมาเหมือนเดิมที่แท้2 กลุ่มนี้คือเขาไม่ถูกกันอาฉิงบอกว่าไม่ใช่อะไรมีคนอยากให้พระเอกตายแหละแล้วก็ส่งภาพวาดของนางเอกให้ก่อนจะบุกมาลงมือ พระเอกเสียหลักเพราะว่าหลิวหยวนที่วิ่งตามมาวิ่งมากอดขาไว้ตอนขับขันพระเอกก็ลากนางเอกมาบังหน้าจนอาฉิงไม่กล้าลงมือหาว่าพระเอกเอาผู้หญิงมาเป็นเกราะกำบังถามว่าจะได้ยินข่าวว่าพระเอกทำภารกิจสำเร็จเร็วๆนี้ไหมพระเอกจ้องหน้าไม่ตอบอาฉิงก็เดินจากไปบอกว่าถ้าทำไม่ได้ตัวเองก็ไม่สนใจที่จะรับมาทำแทนให้นะส่วนนางเอกก็หันมามองหน้าพระเอกท่าทางเสียใจเลยอะเดี๋ยวเธอเป็นคนไปจ้างคนมาฆ่าเขาก่อนด้วยเงินแค่แบบว่า2 อีแปะเนี่ยมีคนยอมทำด้วยหวาดตลกพระเอกกลับเข้าโรงหมอมาหาลุงเยาพ่อบ้านที่ช่วยดูแลโรงหมอให้พอลุงเยาหันมาเห็นพระเอกมีแผลเต็มตัวแถมมีสาวๆตามมา2 คนก็เข้าใจผิดหลิวหยวนยังมโนคิดว่าคนร้ายมาขนที่นี่เพราะนางเอกพยายามบอกว่าชีเข้าใจผิดแต่ชีมั่นพระเอกเข้าไปทำแผลหลิวหยวนก็อาสาจะไปทำซุปให้บอกให้ลุงเยาตามไปช่วยพอเหลือกัน2 คนพระเอกก็ปากขอโทษที่นางเอกลำบากนางเอกเอาขวดยาพิษออกมาบอกว่าถ้าพระเอกอยากจบเรื่องทุกอย่างก็กินยาพิษนี้เองเถอะจนพระเอกโมโหถามว่านางเอกอยากตายขนาดนั้นเลยนางเอกพยายามบอกว่านางไม่ได้คิดจะทำร้ายพระเอกแต่แล้วก็เปลี่ยนใจเลิกพูดเพราะไม่รู้จะอธิบายยังไงบ่นว่าก่อนมาเนี่ยนางใช้ชีวิตแบบไม่ได้เห็นแสงเดือนแสงตะวันนึกว่าจะได้หายใจหายคอใช้ชีวิตกับเขาบ้างพระเอกก็เข้าใจไปว่านางเอกโดนกลั่นแกล้งจนต้องฝึกเรียนวิชาหมอไว้ปกป้องตัวเองสินะนางเอกไม่ตอบตรงๆแต่ก็บอกว่าดูผลลัพธ์สิพ่อเห็นนางเป็นแค่เครื่องสังเวยพี่สาวก็เห็นนางเป็นอรินางแค่อยากจบทุกเรื่องนี้แต่พระเอกคงจะไม่เข้าใจพระเอกค่อยๆจับแขนนางเอกมาดูแผลเบาๆบอกว่าเนี่ยครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่าการมีพ่อแม่ยังแย่กว่าเป็นลูกกำพร้าแล้วก็อาสาช่วยใส่ยาให้นางเอกก็คือมีแผลเต็มตัวไปหมดพระเอกใส่ยาแบบเบามือมากๆค่อยๆเป่าให้ด้วยจังหวะตกหลุมรักมันต้องเข้าพระเอกบอกว่ายาทาแผลเนี่ยลุงเยาเป็นคนทำลุงเยาเป็นคนเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เด็กเป็นเหมือนพ่อนางเอกหันมาบอกว่าพระเอกเองก็มีแผลเต็มตัวระวังอย่าโดนน้ำพอนางเอกถามถึงเรื่องพันธสัญญาของทั้งคู่พระเอกก็บอกว่ากลับมาเพื่อสืบเรื่องนี้แล้วก็เรียกลุงเยาที่แอบฟังเข้ามาลุงเข้ามาเล่าว่าที่ทั้ง2 คนโดนน่าจะเป็นพันธสัญญาสมานชีวิตแบบพึ่งพาอาศัยกันและกันลุงเคยเห็นในตำราโบราณส่วนวิธีแก้ขอคิดแป๊บนางเอกบอกว่าอย่าลำบากเลยแค่ไปหาคนทำให้แก้ก็พอมั้งพระเอกนางเอกออกมาแล้วก็มองหน้ากันพระเอกบอกว่าจะช่วยแก้เรื่องนี้ให้นางเอกได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตั้งใจส่วนนางเอกก็บอกว่าจะช่วยพระเอกเป็นการตอบแทนทั้งคู่จะกลับแล้วจ้าหลิวหยวนถึงเพิ่งแห่ออกมาเพราะว่าที่ให้ทำซุปไก่ก็คือเนี่ยนะนางต้องไปเริ่มจากจับไก่มาก่อนสุดท้ายนางก็เลยไม่ได้ทำแล้วทั้งหมดก็กลับโจรสกุลหลี่ไปด้วยกันลุงเยากลับมาค้นตำราก็เจอว่าเล่มที่สำคัญก็โดนขโมยไปด้วยซะงั้นโยเต๋อก็
คือคนที่มาขโมยของเอาตำราเรื่องเล่าของสัตว์โบราณจากขุนเขาและสายน้ำมาให้เสนาลีในนั้นมีบันทึกเรื่องบัวหิมะแต่หน้าที่เอ่ยถึงที่อยู่ของมันโดนฉีกทิ้งไปแล้วเหลือแค่เบาะแสนิดหน่อยนี่คือตำราโบราณของเผ่าหวงหุนมีแต่คนในเผ่าเท่านั้นที่จะอ่านออกโยเตอร์คอนเฟิร์มอีกว่าพระเอกนางเอกไม่มีพันธสัญญาต่อกันแสดงว่าต้องเป็นสายเลือดใกล้ชิดจริงๆถึงจะทำได้ส่วนคืนนั้นลุงเหยาก็กำลังเผาหน้ากระดาษที่ถูกฉีกทิ้งไปอยู่คนเดียวนางเอกจะช่วยพระเอกตามหาทางเข้าสระบำบัดของเสนาลีแต่นางก็โดนอนุจางหลอกให้มาหาบอกว่าเตรียมงานเลี้ยงรอไว้นางเอกเห็นตะแก่จ้องนางตาเป็นมันแล้วก็คิดว่าสงสัยนางน่าจะโดนจับกินมากกว่ามั้งผู้ชายแต่ละคนไม่ขาขาดก็ตาบอดไปข้างนึงโว้ยส่วนหลิวหยวนใส่ชุดบางเบาเรียกพระเอกมาเช็คอาการนางหน่อยพระเอกพยายามบอกให้นางใส่เสื้อผ้าเยอะๆชีก็มโนว่าพระเอกหลงรักส่วนอนุจางแนะนำผู้ชายคนล่าสุดคือนักโทษที่เพิ่งออกจากคุกมาถึงแม้จะเป็นลูกผู้ดีก็เถอะยังบอกว่าแต่งเป็นเมียเอกไม่ได้แต่แต่งเป็นอนุได้อยู่ทำเอานางเอกเข่าอ่อนสุดเลยจ้าพระเอกก็สุดพร้อมกันพระเอกรีบลุกมาแต่งเรื่องว่าที่เนี่ยมีผีส่วนนางเอกก็กัดฟันยอมทนเพราะได้กลิ่นยาออกมาจากที่นี่นางเอกสงสัยว่าฉากหลังของอนุจางอาจเป็นทางเข้าห้องรับสระจริงๆก็ได้บ่าวรับใช้เอาน้ำชามารินให้นางเอกแต่แกล้งรินจนชาร้อนล้นถ้วยก็ไม่หยุดพระเอกก็เลยสะดุ้งเพราะจู่ๆก็เกิดร้อนที่นิ้วแล้วพระเอกก็รีบหาเรื่องออกจากห้องหลิวหยวนนางเอกปาถ้วยทิ้งแกล้งบอกว่านางชุดเลอะแล้วนางจะเข้าไปเปลี่ยนชุดข้างในแต่อนุจางกับบ่าวไม่ยอมให้นางผ่านไปง่ายๆพวกหนุ่มๆก็ลุกฮือเดินมาหาจนนางเอกซบจังหวะเพ่นหนีแต่พวกหนุ่มๆก็ตามมาเอายาปลุกกำนัดกรอกปากนางเอกจนได้ฝ่ายพระเอกก็สงสัยว่าห้องหลิวหยวนมีความลับที่นางปกปิดไว้แต่พอไปเปิดดูมันก็เป็นห้องเก็บเสื้อเอี้ยมอ้อยพระเอกอึ้งส่วนชีก็ตาโตพระเอกเริ่มตาลายใจเต้นจนผิดปกติเกือบทำไม่ดีไม่ร้ายหลิวหยวนที่อยู่ด้วยกันไปซะแล้วแต่พอเห็นนางทำท่าจะจูบก็รีบต่อยหน้าตัวเองแล้ววิ่งหนีออกมาเลยส่วนนางเอกก็เกือบโดนล่วงเกินแล้วทุกคนพระเอกมาช่วยนางเอกไว้ทันทั้งที่ตัวเองก็สภาพย่ำแย่พระเอกลืมตามาเห็นนางเอกก็ผลักนางเอกให้หลบไปแล้วโซซัสโซเซโดดลงบ่อน้ำทั้งที่ว่ายน้ำก็ไม่เป็นนางเอกก็ไปลากพระเอกขึ้นมาจากน้ำให้อีกนางเอกนะทั้งปั๊มหัวใจแล้วก็ผายปอดจนพระเอกฟื้นพอพระเอกลุกมาได้นางเอกก็น้ำตาไหลโวยวายเลยว่าถ้าพระเอกเป็นอะไรไปจริงนางจะทำยังไงบอกว่าถ้ามีแบบนี้อีกนะแต่ว่ายังพูดไม่ทันจบพระเอกก็ดึงนางเอกมาจูบเลยเฮ้ยกรี๊ดนางเอกเผลอจูบตอบแต่พอพระเอกรู้ตัวก็รีบพลาออกแล้วขอโทษนางเอกหลบตาบอกว่านางแค่ช่วยเหลือทางการแพทย์เท่านั้นแหละที่ตำหนักรัชทายาทสั่งให้อาชิงไปช่วยพระเอกที่ไร้ความสามารถทำงานไม่เสร็จสักทีรัชทายาทก็ดูร้ายฝ่ายพระเอกนางเอกก็นั่งอยู่ด้วยกันจนมืดแบบเขินจนไม่รู้จะคุยอะไรนางเอกก็เลยบอกให้พระเอกสอนท่าป้องกันตัวง่ายๆให้หน่อยนางจะได้ไม่ต้องทำพระเอกลำบากมากนักพระเอกก็เลยลุกมาโชว์2ท่าแต่ว่าโคตรยากทั้งกระโดดทั้งตัวอ่อนโชดเฉะไปมาพอนางเอกจะทำบ้างก็สะดุดล้มจนพระเอกมารับไว้จ้องตากันอีกแล้วนางเอกรีบโดดหนีถามเสียงอ่อยว่ายายังมีผลอยู่อีกไหมเนี่ยพระเอกอึกอักนางเอกบอกว่าเดี๋ยวนางช่วยเองแล้วค่อยๆเดินลงน้ำไปให้ร่างกายพระเอกเย็นลงโอ้โหน่ารักส่วนพระเอกก็ขอให้นางเอกเดินลงไปอีกหน่อยคิดในใจว่านี่เพื่อตัวนางเอกเองนะเช้าวันรุ่งขึ้นอนุจางเดินยิ้มย่องพาหลิวหยวนมาดูนางเอกถึงห้องกะจะมาจับว่านางเอกเสร็จผู้ชายคนไหนที่ไหนได้นางเอกสบายดีมีพระเอกป้อนยาแก้หวัดให้เท่านั้นอนุจางพาคนสนิทมาวาดภาพด้วยกะจะเก็บหลักฐานนักวาดก็ไม่รู้อิโนอิเนวาดภาพพระเอกนางเอกอย่างงดงามมาให้หลิวหยวนเห็นทั้งคู่ดูรักกันก็โกรธแม่วิ่งหนีไปเลยนางเอกเอายาปลุกกำนัดออกมาแฉว่าอนุจางนั่นแหละมีชู้จนนางโมโหจนเป็นลมนางเอกนะความเป็นหมอก็เข้าไปดูอาการเห็นนางปากม่วงขาบวมพระเอกช่วยลากคนใช้นางออกไปแล้วก็ดุนางเอกว่าช่วยอนุจางทำไมเนี่ยในเมื่อชีจะทำร้ายนางเอกขนาดนั้นถ้าเมื่อวานพระเอกมาไม่ทันนางเอกจะกลายเป็นสภาพไหนรู้ตัวไหมนางเอกบอกนางไม่ได้จะช่วยแล้วให้พระเอกพาอนุจางไปนอนบนเตียงหันมาอีกทีนางเอกเอายาปลุกกำนัดกรอกปากอนุจางเรียบร้อยทั้งกำแถมยังบอกว่าอันนี้สนองคืนให้คราวนี้พระเอกถึงกับพูดว่าฆาตกรยังสู้นางเอกไม่ได้เลยจ้านางเอกรายวิชาแพทย์เป็นชุดว่ายานี้ช่วยขยายหลอดเลือดลดความดันแล้วก็ลดการแข็งตัวของเลือดด้วยชีต้องซึ้งแน่พระเอกไม่เก็ตที่นางเอกพูดสักนิดแต่ที่แน่ๆอนุจางไม่สำนึกหรอกนางเอกได้แต่คิดในใจว่านางตัวจริงเป็นหมอยังไงก็ต้องช่วยคนตอนนั้นบ่าวก็พาหมอมาถึงแล้วนางเอกโดนผลักสักกระเด็นหมอจับชีพจรแล้วกระพริบตาปริบๆบอกว่าชีพจรก็มั่นคงแล้วแค่พักผ่อนให้ดีก็พอแล้วก็มีคนมาแจ้งว่าทางบ้านพระเอกมาส่งของขวัญพระเอกนางเอกถึงก็งง
ที่แท้อาฉิงมาเองแสดงท่าว่าเป็นพี่ชายพระเอกหอบของมาอย่างเพียบนางเอกจำได้ว่านี่มันนักฆ่าที่นางไปจ้างนี่หว่าเลยลากอาฉิงไปถามว่ามาที่นี่ทำไมอาฉิงกวนประสาทกลับบอกว่าก็ต้องทำตามคำสั่งมาเก็บคนให้ได้พระเอกก็ลากอาฉิงไปคุยเหมือนกันกัดฟันเล่าว่าอยู่นี่แอบตามหาทางเข้าห้องลับอยู่ส่วนนางเอกเห็นโย่เต๋อทำท่าจะมาแอบฟังก็รีบลากพระเอกมาหาบอกว่าอยากไปคุยด้วยนั่นไม่ใช่ญาติซะหน่อยตีกันมั่วไปหมดจนนางเอกบอกสองหนุ่มว่าหยุดเตอะพระเอกถามว่าเรื่องแต่งงานหรออาฉิงก็รีบถามว่าเรื่องฆ่าคนหรือไง สงสารนางเอกโดนแกงหลิวหยวนออกมาจะไล่คนกลับแต่พอเห็นหน้าอาฉิงก็ตกหลุมรักอีกแล้วโอ๊ยเธอพระเอกกับอาฉิงได้ยินว่าอนุจางป่วยก็ทำเป็นจะมาเยี่ยมแต่ที่แท้แอบจับพวกผู้ชายที่จะมาลวนลามนางเอกมาด้วยแล้วก็บอกว่าจะบุกไปทำความจริงเอากับเสนาหลี่เองแต่พอพระเอกบุกไปเปิดห้องลับข้างหลังอนุจางก็ดันเป็นแค่ห้องนวดลับที่นางซ่อนผู้ชายไว้ พระเอกกับอาฉิงคือแห้วอีกแล้วอนุจางหน้าตึงบอกว่านางก็แค่ทนไม่ได้ที่ลูกอนุจะกลับบ้านก็เลยกลั่นแกล้งที่จริงเรื่องงานแต่งของนางเอกก็ต้องไปถามเสนาหลี่เท่านั้นแต่นางก็ไม่ได้เจอเสนาหลี่มาเกินครึ่งปีแล้วคงมีแค่แม่ของเสนาหลี่เท่านั้นแหละที่จะคุยกับเสนาหลี่ได้บอกให้ไปถามเอาเองก็แล้วกันแล้วก็น่าเชิดเดินจากไปพระเอกกับอาฉิงก็คือได้แต่อึ้งคืนนั้นพระเอกนางเอกอาฉิงมานั่งเผชิญหน้ากันที่โต๊ะพระเอกกับอาฉิงส่งโทรจิตด่ากันช็อตๆอาฉิงก็หาว่าพระเอกไร้ฝีมือข่าวอะไรก็ไม่ได้เรื่องพระเอกก็ด่ากลับว่าเรื่องราวมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นที่จริงพระเอกแอบเข้ามาที่นี่ตั้งแต่วันแรกเจอทางเข้าห้องลับแล้วแต่จู่ๆมันก็อันตรธานหายไปราวปาฏิหาริย์อาฉิงก็ด่ากลับว่าแค่หาทางเข้าห้องลับที่เคยเจอครั้งหนึ่งแล้วก็ยังทำไม่ได้หรือว่าให้ตัวเองช่วยฆ่าพระเอกทิ้งไปเลยดีไหมอ้อยตลกนางเอกโมโหทุบโต๊ะบอกให้เลิกสงสัยตาจิกกันได้แล้วก่อนจะหันไปถามอาฉิงว่านางจะยกเลิกคำขอร้องนั้นได้ยังไงบ้างอาฉิงปลายตามองบอกไม่มีทางเพราะถ้าคำขอถูกส่งมาก็แปลว่าต้องมีคนตายไม่งั้นนางเอกจะลองคิดดูอีกทีก็ได้ไหมว่าจะให้ใครตายดีจู่ๆพระเอกก็เอาสมุดเคลื่อนหน้าต่างข้างหลังแล้วเปลี่ยนเรื่องโยเต๋อมันมาแอบฟังอยู่ข้างนอกแกล้งบอกว่าห้องอาฉิงเสร็จแล้วพออาฉิงออกไปพระเอกก็หันมาบอกนางเอกน่าเครียดว่าเราคงต้องแต่งกันจริงๆแล้วล่ะนางเอกแอบเขินพูดติดอ่างว่าเรื่องราวกำลังวุ่นวายเลยนะแต่พระเอกพูดต่อว่าจะได้หาโอกาสค้นห้องของแม่เสนาหลี่ปะโถ นางเอกเซ็งถามว่าอาฉิงเป็นเพื่อนร่วมงานพระเอกเหรอพระเอกก็ด่าอีกว่าไม่ใช่นางเอกรู้หมดว่าทั้งคู่เป็นนักฆ่าองค์กรหลงหวินพระเอกรีบบอกว่าอาฉิงไม่เหมือนตัวเองพร้อมจะทำร้ายคนเพื่อบรรลุเป้าหมายยังไงก็แล้วแต่ห้ามนางเอกพูดเรื่องความสัมพันธ์ของเราออกไปเด็ดขาดนางเอกพยักหน้ารับก่อนจะถามว่าแล้วเรามีความสัมพันธ์กันแบบไหนทั้งคู่ก็เห็นภาพตอนจูบกันขึ้นมาแล้วก็เขินกันหนักมากวันรุ่งขึ้นอาฉิงกะใส่ผ้าปิดหน้าบุกไปดูที่อยู่ของแม่เสนาหลี่หรือว่าธัญญาแต่ไม่ทันจะก้าวข้ามประตูก็เจอหลิวหยวนนั่งหน้าเศร้าร้องไห้โวยวายที่โดนย่าไล่อาฉิงรีบถอดผ้าปิดปากหันไปมองหลิวหยวนหันมาเห็นก็นึกว่าผู้ชายตามมาแกแล้วก็ยังเอาผ้าปิดปากมาเช็ดน้ำตาเพราะคิดว่าเขาเป็นห่วงน้องยังเอาขนมที่ทำมาให้ย่าส่งให้อาฉิงกินอาฉิงชิมแล้วก็บอกว่าหวานมากชีก็มโนทันทีว่าผู้ชายกินขนมก็ตกหลุมรักนางอีกโอ๊ยแย่จังส่วนอาฉิงก็กำลังคิดว่าที่ขนมหวานแบบนี้เพราะจะได้ปกปิดว่าวางยาหรือเปล่าสองคนนี้อยู่โลกเดียวกันก่อนไหมพระเอกนางเอกโผล่มาพร้อมกันหลิวหยวนก็บ่นทันทีว่านางเอกมาไหมนางเอกตอบหน้าตายว่าตามสามีมาช่วยตรวจชีพจรให้ธัญญาพระเอกแอบหันมามองแล้วอมยิ้มแต่ว่าพระเอกก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปอยู่ดีธัญญาคือไม่ยอมเจอหน้าใครทั้งนั้นบอกว่าป่วยไม่สะดวกรับแขกอาฉิงกับพระเอกจิกกัดกันเองหลิวหยวนก็ยังจะคิดว่าเขาแย่งเธอโธ่เธอใครก็ได้เอานางไปจูนหน่อยนางเอกปิ๊งไอเดียไปลากเอานักเล่าเรื่องในเมืองมาตะโกนเล่าเรื่องหนุกๆแต่เรื่องราวมันไม่คลิกเบสพอนางเอกก็เลยแต่งเรื่องเล่าใหม่เองซะสนุกจนพวกป้าแอบเปิดประตูมารอฟังนางเอกรีบบอกว่าถ้าอยากปลดล็อก VIP ต้องปล่อยพวกนางเข้าไปก่อนโอ๊ยอาฉิงเห็นแล้วก็เลยเอากระบอกไม้มาโยนระเบิดเป็นใบไผ่โปรยปลายทำท่าหล่อจนหลิวหยวนนี่มองตาค้างส่วนนางเอกทำเสียงจิจ๊ะบอกชีวิตมันยากขนาดมือสังหารก็ยังต้องเล่นมายากลได้ ในที่สุดป้าหัวหน้าแม่บ้านก็ออกมาด่าบอกว่าธัญญาสั่งให้ใส่หัวไปให้หมดเอะอะเสียงดังทำเอาพวกเด็กๆก็คือเงิบ
อนุจางโผล่มาจิกกัดลอยๆบอกธัญญามีทุกอย่างที่ต้องการแล้วแหละโดยเฉพาะลูกชายธัญญาไม่ให้ใครได้เจอง่ายๆหรอกเมียอย่างนางยังต้องเป็นม่ายจนธัญญาออกมาด้วยตัวเองแล้วทั้งแม่สามีกับลูกสะใภ้ก็คือแบบว่าออกปากด่ากันไปมาฝ่ายธัญญาก็ด่าที่อนุจางไม่มีความสามารถคลอดลูกชายอนุจางก็โต้กลับว่าแล้วยังไงนางเอกเป็นลูกนอกสมรสก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันด่ากันยับไม่ไว้หน้าใดๆทั้งนั้นนางเอกถึงก็ใส่หัวว่าแม่ผัวลูกสะใภ้นี่คือปัญหากันมาตั้งแต่โบราณอนุจางด่าจนธัญญาโมโหเป็นลมนางเอกก็บอกว่าช่างสมเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆถ้าเป็นลมยังเหมือนกันเป๊ะพระเอกรีบออกหน้ามาบอกว่าให้หลบไปตัวเองเป็นหมอจะช่วยดูให้เองพอพาธัญญาเข้ามาพระเอกนางเอกพยายามจะตรวจแต่ไม่ว่ายังไงธัญญากับป้าก็โวยไม่หยุดจนนางเอกลากพระเอกออกมาว่าให้ใช้ยาสลบเร็วเป็นมือสังหารก็ต้องมีของพวกนี้ติดตัวป่ะพอพระเอกทำให้ทุกคนสลบแล้วนางเอกก็รีบเข้าไปดูธัญญาด้วยมาดหมอเต็มที่อาชิงก็ฉวยจังหวะตามมารือค้นหาทางลงไปห้องลับส่วนนางเอกก็แบมือขอมีดด้วยความเคยชินพระเอกเห็นก็อมยิ้มจับมือบอกไม่ต้องกลัวนางเอกหันมาทำตาดุตีมือพระเอกกลับบอกส่งมีดมาเดี๋ยวนี้ธัญญาคือปวดท้องกระทันหันเพราะไส้ติ่งอักเสบต้องรีบผ่าแต่เป็นแค่ผ่าตัดเล็กๆบอกให้พระเอกมาเป็นลูกมือนางพระเอกก็รู้งานมากตั้งเทียนทั่วห้องวางกระจกส่องไฟให้นางเอกมาดหมอเต็มที่ผูกผ้าปิดปากพระเอกก็มาช่วยแถมเอาน้ำร้อนลวกมีดให้สเตอร์ไลน์อุปกรณ์ให้ด้วยแกอาชิงเปิดไปเปิดมาจนเจอทางลงไปห้องใต้ดินนางเอกเห็นก็รีบบอกให้พระเอกไปช่วยอาชิงเหอะนางทำเองได้แต่พระเอกมองแล้วกลับเดินไปเอาผ้าปิดปากมาใส่บอกว่าจะอยู่เป็นลูกมือให้นางดีกว่าเพราะเป็นห่วงนางเอกมากกว่าอาชิงโอ้ยน่ารักแล้วนางเอกก็จัดการลงมือผ่าทันทีฝ่ายอาชิงลงไปส่องห้องใต้ดินข้างล่างที่เจอก็มีแค่โต๊ะเล่นไพ่นกกระจอกว้ยบ้านนี้แอบซ่อนห้องไว้ทำแต่อะไรบ้าๆบอๆจริงๆอาชิงเซ็งขึ้นมาใส่หน้าให้พระเอกส่วนนางเอกก็เพิ่งผ่าตัดเสร็จอนุจางโผล่มาพร้อมทหารเห็นมือพระเอกมีมีดเปื้อนเลือดส่วนธัญญาก็นอนสลบอยู่บนเตียงก็กรี๊ดถามว่าทำอะไรธัญญาสั่งจับพระเอกกับนางเอกขังคุกทันทีนางเอกนั่งอยู่ในคุกก็เอาไม้เขียนแขนส่งแชทไปหาพระเอกอีกแล้วดันเขียนว่าโอเคไหมเป็นภาษาอังกฤษพระเอกงงนึกว่านางเอกส่งรูปคนมาให้ก็เลยเติมตัวผู้ชายข้างๆกันขึ้นมาปะโถอยู่ในคุกยังจะแอบจีบกันแชทคุยกันจนนางเอกรู้ว่ามือสังหารที่หอหลิงหวินอยู่เพื่อภารกิจถ้าทำไม่สำเร็จก็ต้องตายพระเอกบอกว่าเสนาหลี่เป็นคนออกแบบบ้านหลังนี้ดังนั้นที่นี่ต้องมีความลับแน่เสนาหลี่ไม่หนีจากที่นี่ไปง่ายๆแน่นอนนอกจากว่าจะหาที่ใหม่ที่ปลอดภัยได้เพียงแต่ไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาพอไหมตอนนั้นก็มีกลีบดอกไม้ร่วงโปรยปลายลงมาอีกแล้วนางเอกเห็นแล้วพูดเบาๆว่าเรายังไม่มีเวลามาทำความรู้จักกันจริงๆด้วยพระเอกเองก็ได้กลิ่นดอกไม้นางเอกเล่าว่านางได้กลิ่นตั้งแต่วันแรกที่มาถึงดอกไม้นี้ต้องปลิวมาจากทางโถงใหญ่จนพระเอกชักก็มีคนมาเปิดห้องขังทั้งคู่พอดีอาฉิงกำลังนั่งหน้าเครียดคิดหนักว่าคนจวนไปจนทั่วแล้วก็ยังหาห้องลับไม่เจอหลิวหยวนเดินมาเจอเข้าอาฉิงเลยกะจะลองถามนางดีไหมเผื่อจะมีเบาะแสหลิวหยวนก็มโนอีกแล้วว่าผู้ชายมาดักรอแล้วก็แกล้งเดินผ่านหน้าอาฉิงไปมาเด็ดดอกหญ้ามาถักเล่นจนอาฉิงต้องลุกมาเรียกนางไว้จนได้หลิวหยวนถามว่ามาหานางเพราะอยากให้ช่วยปล่อยพวกพระเอกนางเอกหรือว่าอยากจะกินขนมของนางอีกนะอาฉิงนึกได้ว่าคราวที่แล้วนางก็พูดไว้ว่าถ้าอยากกินขนมอีกก็ให้บอกนางเหมือนว่ามีใจก็เลยอมแอมตอบไปว่าประมาณนั้นแหละหลิวหยวนคราวนี้ประทับใจแอบอมยิ้มหวานเพลงโรแมนติกถึงกับขึ้นน้องทำท่าเขินๆบอกว่านางเข้าใจความหมายของอาชิงแล้วเรื่องนี้ยังไงก็ต้องรอให้ย่านางหายป่วยแล้วเอาดอกหญ้ามาสานเป็นมงกุฎบอกนางก็ยังมีนิสัยเด็กๆถามว่าสวยไหมอาชิงรีบทิ้งดอกไม้ป่าในมือตัวเองที่เพิ่งสานเป็นกระต่ายเล่นๆทิ้งแล้วถามว่าหลิวหยวนจะไม่เล่นงานนางเอกอีกแล้วใช่ไหมหลิวหยวนบอกว่าก็แค่เมื่อก่อนพ่อเคยรักเคยโอบนางคนเดียวจู่ๆมีนางเอกโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ถ้าพ่อนางไม่รักจะออกคำสั่งห้ามใครแตะต้องนางเอกได้ยังไงนางยังไม่เคยได้รับอภิสิทธิ์แบบนั้นเลยสมัยเด็กนางเข้าไปเล่นในที่แปลกๆจนโดนพ่อตีอาชิงหันขวับมาถามว่ามันแปลกยังไงหรอพอดีสาวใช้มาตามนางไปหาธัญญาอาชิงก็เลยไม่ได้รับข้อมูลมากไปกว่านี้ก่อนไปหลิวหยวนยังบอกว่านางจะทำขนมมาให้หันมายื่นผ้าปิดหน้าที่นางเข้าใจว่าเป็นผ้าปิดปากคืนให้ด้วยบอกว่าขอบคุณที่ฟังนางเล่าเรื่องสมัยเด็กแล้วเดี๋ยวจะสั่งปล่อยพระเอกนางเอกให้เองเพราะพวกเราก็มีพี่น้องเหมือนกันแม่น้องก็จริงใจอยู่พระเอกนางเอกมาดูโถงหน้าด้วยกันที่นี่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงกลาง
แล้วก็มีเรือนขนาบทั้ง4นางเอกเล่าว่าใบไม้ปลิวมาจากทางขวาแต่พระเอกบอกว่ามันมาจากทางซ้ายทั้งสองคนคิดได้พร้อมกันว่าทางบ้านนี้แหละที่ถูกเปลี่ยนนางเอกไม่อยากจะเชื่อแต่นางหันไปมองต้นไม้แล้วก็นึกได้ว่ากิ่งต้นไม้มันไม่ได้สูงเท่านี้นี่หว่าพระเอกต่อจุดได้แล้วว่าต้นไม้ย้ายตัวเองไม่ได้แน่นอนแปลว่าลานบ้านรอบๆทั้งหมดนี้ถูกสลับสับเปลี่ยนแปลว่าบ้านหลังนี้ต้องถูกติดตั้งกลไกเอาไว้แต่แรกพอตกดึกก็ขยับย้ายทิศลวงให้สับสนพระเอกพาทุกคนวิ่งไปดูตรงที่ควรจะมีทางลับแต่ก็ยังหาไม่เจออยู่ดีนางเอกหันไปเห็นไม้ที่ตกแต่งข้างๆก็เอานิ้วไปดันเล่นเปิดกลไกได้เฉย2 หนุ่มมองนางพร้อมกันเป็นตาเดียวนางเอกหันมายิ้มแหะบอกว่าเห็นในซีรีส์ชอบมีแบบเนี้ยพอทุกคนลงไปก็เจอห้องลับพร้อมสระบำบัดเข้าจริงๆนางเอกดมกลิ่นสมุนไพรที่ใช้ส่วนอาชิงกับพระเอกเช็คแล้วว่าพวกนั้นน่าจะยังไปได้ไม่นานพระเอกเจอสมุดโบราณที่ถูกขโมยมาด้วยตอนนั้นพวกทหารก็โผล่มาอาชิงจับนางเอกไว้ทันทีบอกว่านางเอกรู้มากเกินไปต้องฆ่านางตอนนี้ตอนที่ยังมีโอกาสไม่งั้นตัวตนเราจะถูกเปิดเผยพระเอกน่าเครียดบอกว่านางเอกต้องมีชีวิตอยู่เสนาลีถึงจะไม่หนีไปไหนตั้งห่างอาชิงหันมาถามตาแข็งว่าพระเอกคิดจะแต่งกับนางเอกจริงอะพระเอกก็รู้กฎของหอดีถ้าทำงานล้มเหลวขึ้นมาอาชิงก็ไม่อยากเป็นคนที่ต้องมาเจอพระเอกอีกนะแล้วก็หนีไปทันทีพระเอกทำท่าจะปกป้องนางเอกแล้วแต่นางเอกบอกว่าให้ใช้นางเป็นตัวประกันพระเอกก็เลยหันเอามีดจ่อคอนางเอกขู่พวกทหารจนหลุดออกมาได้แทนพระเอกนางเอกหนีออกมาได้แล้วนางเอกอ่านสมุดโบราณที่บอกว่าโบฮิมะเนี่ยจะทำให้ทั้งสองคนคอนเนคกันได้ต้องเป็นญาติใกล้ชิดเท่านั้นนางเอกตาโตหันมามองหน้าพระเอกทันทีพระเอกรีบหยิบหนังสือไปบอกไร้สาระส่วนวิธีถอนพิษก็อยู่ในหนังสือนี่แหละนางเอกอ่านแล้วไม่เก็ตแต่พระเอกชี้ให้ดูภูเขาตรงหน้าทันทีเสนาลีที่นั่งรถเข็นกำลังยิ้มเยาะที่จริงมันตั้งใจปล่อยพระเอกนางเอกหลุดเข้าไปจะได้ไปหาวิธีแก้มาให้ได้แม่มันร้ายตอนนั้นพระเอกกำลังเล่าให้นางเอกฟังว่าเผ่าหวงหุนได้ชื่อนี้มาเพราะอาศัยอยู่บนเขา2 ลูกที่มีความสูงต่างกันมากอยู่ติดกันทำให้เหมือนมีช่วงเวลากลางคืน2 ครั้งทุกวันนางเอกฟังแล้วก็บอกว่าชื่อเพราะมากรู้แล้วว่าพระเอกมาจากเผ่านี้พระเอกน่าเศร้าบอกว่าทุกวันนี้ไม่เหลือใครแล้วนอกจากตัวเองเท่านั้นที่แท้พระเอกเข้ามาที่หอก็เพื่อสืบความจริงที่เกิดขึ้นตอนนี้พระเอกรู้คำตอบแล้วนางเอกก็น่าเครียดคิดว่าเสนาลีจะไปหลบอยู่ไหนพระเอกบอกว่าเสนาลีต้องมาตามหานางเอกแน่นางเอกบอกว่าถ้าเจอตัวแล้วนางจะช่วยจับให้เองพระเอกจับมือนางเอกไว้เบาๆบอกว่าขอแค่นางอยู่ข้างกายตัวเองก็นับเป็นการช่วยแล้วก่อนจะจับมือนางเอกเดินต่อรัชทายาทในวังหลวงโยนหมากในมือทิ้งพูดว่าหมากที่ไร้ประโยชน์ก็ต้องกำจัดอาชิงฟังแล้วก็รู้ทันทีว่าพระเอกโดนสั่งเก็บเลยขอเป็นคนทำงานนี้เองไม่ให้พี่คนอื่นในหอต้องลงมือบรรยากาศตึงเครียดมากแต่ก่อนอาชิงจะเดินออกมารัชทายาทก็โยนผ้าปิดปากของอาชิงคืนบนผ้านั้นหลิวหยวนแอบปักรูปหัวใจเอาไว้ให้ยังจะมีเวลาขายขำพระเอกนางเอกถูกคนร้ายตามจับแต่พระเอกเก่งเวอร์มากป๋ามีทีเดียวเก็บทุกคนเรียบพระเอกก็รู้อยู่แล้วว่าเสนาลีตั้งใจล่อพระเอกนางเอกออกมาให้ตามหาโบฮิมะให้ก็เลยล่อพวกนั้นมาเก็บซะส่วนคนที่รู้ว่าโบฮิมะอยู่ไหนก็คือลุงเยาแล้วพระเอกก็พานางเอกไปหาลุงพระเอกปกป้องนางเอกไว้จนตัวเองบาดเจ็บที่จะพานางเอกมาด้วยก็เพราะกลัวจะเกิดเรื่องร้ายแรงแบบนี้นั่นแหละหลิวหยวนเก็บผ้าผ่อนข้าวของจะออกไปตามหาอาชิงอนุจังปรีแตกเพราะลูกจะทิ้งแม่หนีไปหาผู้ซะงั้นแต่หลิวหยวนบอกว่าอาชิงไม่เหมือนกันทั้งอ่อนโยนใจดีฟังนางเล่าเรื่องโน้นนี่แล้วก็ยังแอบวางกระต่ายสารจากดอกไม้ป่าไว้ให้ด้วยอนุจังใส่หน้าบอกว่าลูกสาวคงได้รับการปกป้องมากไปสินะถึงได้ไร้เดียงสาขนาดนี้แต่หลิวหยวนก็บอกว่านางไม่อยากเป็นเหมือนแม่ที่ต้องโดนคลุมถุงชนอยู่อย่างไม่มีความสุขอนุจังน้ำตารื้นบอกว่างั้นก็ไปเตอะถ้าไม่ออกไปเผชิญก็คงไม่เติบโตอยู่ข้างนอกต่อไปต้องพึ่งตัวเองแล้วนะแม่เตรียมอะไรให้ได้ไม่เยอะ2 แม่ลูกน้ำตาซึมแต่พอเดินออกมาหลิวหยวนก็อึ้งที่แม่ขนทองมากองรอให้นางเป็น10 หีบน้องหันมาซึ้งใจเกือบร้องไห้แม่ก็ร้องเหมือนกันแต่ร้องเพราะโดนลูกเหยียบเท้า ฉันดูอะไรอยู่พระเอกพานางเอกกลับมาที่โรงหมอก็เจอแต่จดหมายที่ลุงเยาทิ้งไว้เป็นปริศนาแต่พระเอกก็เข้าใจความหมายพระเอกจับมือจะพานางเอกไปซ่อนเพราะถึงเสนาลีจะไม่ตามมาถึงนี่แต่พวกฮอลิงอินต้องไม่ละเว้นตัวเองแน่นางเอกคิดถึงที่พระเอกคอยปกป้องนางแล้วก็ตัดสินใจสะบัดมือทิ้งถามว่าจับมือนางเพื่อปกป้องหรือเพราะอย่างอื่นกันแน่พระเอกอึ้งมองตาไม่กล้าตอบที่จริงพระเอกก็มีใจให้นางเอกตั้งนานแล้วแต่คิดว่าถ้าตัวเองพลาดก็ต้องโดนเก็บยังไงก็ไม่น่ารอดก็เลยบอกว่าทำไปเพราะหน้าที่
ทำเอานางเอกเสียใจบอกว่าถ้าแค่นั้นก็ไม่ต้องมารับผิดชอบนางไม่ได้กลัวตายสักหน่อยคิดว่านางเป็นภาระใช่ไหมล่ะพระเอกไม่ยอมตอบบอกแค่ว่าจะแก้แค้นด้วยตัวเองรีบหายาแก้ให้ไวที่สุดจะได้สิ้นสุดพันธะระหว่างเราไปซะนางเอกฟังแล้วก็ยิ่งอึ้งแล้วตอนนั้นเองอาฉิงก็ตามมาถึงบ้านแล้วอาฉิงเดินหน้านิ่งมาพูดว่าเคยพูดแล้วใช่ไหมว่าไม่อยากเจอหน้าพระเอกอีกพระเอกรู้แล้วว่าหอส่งอาฉิงมาจัดการพอนางเอกวิ่งตามออกมาพระเอกก็จับมือนางเอกไว้ทันทีอาฉิงชักดับแล้วจ้าแต่นางเอกชี้หน้าด่าอาฉิงให้หยุดเพราะนางมีเรื่องต้องสะสางว่าแล้วก็ยกมือพระเอกที่จับมือตัวเองอยู่ถามว่านี่หมายความว่ายังไงพระเอกโมโหหันมาบอกว่าก็รอบกายตัวเองมีแต่อันตรายทั้งนั้นนางเอกก็เห็นแล้วนางเอกเลยบอกอ๋องั้นนางคงเข้าใจผิดไปเองให้นางเป็นคนสิ้นสุดความสัมพันธ์ระหว่างเราไปเลยดีกว่าแล้วคว้ามีดมาพาดคอพระเอก คือถ้าพระเอกโดนปาดคอนางคือคนที่ตายไงไอฉิงยังแย่ว่านางเอกก็ปาดคอตัวเองแทนซะสิพระเอกจะได้ตายก็เลยโดนนางเอกด่าอีกกลุ่มให้หุบปากพระเอกจ้องหน้านางเอกบอกว่าอย่าทำแบบนี้พระเอกทนไม่ได้แน่ๆถ้าเห็นนางต้องตายที่ปกป้องมาตลอดไม่ใช่เพราะหน้าที่แต่เป็นเพราะว่าตัวเองชอบนางเอกแล้วกว่าจะสารภาพรักไอฉิงที่ฟังมาตลอดก็เมินหน้าหนีไปหน้าสิวหน้าขวานขนาดนี้นางเอกยังจะถามอีกว่าชอบนางตั้งแต่เมื่อไหร่พระเอกบอกว่าชอบมานานแล้วจนนางเอกยิ้มเขินบอกคอยยังชั่ว ไอฉิงเซ็งถามว่าทั้งคู่คิดว่าตัวเองไม่จริงจังใช่ปะนี่คือให้เวลาบอกลากันเป็นครั้งสุดท้ายคุยจบเมื่อไหร่ถึงตาไอฉิงมั่งแล้วนะพระเอกหันมาบอกว่าฆ่านางเอกไม่ได้เพราะว่าที่จริงนางเอกมีสิ่งที่เสนาลีต้องการมากที่สุดแล้วก็หันมาเอามีดปาดมือนางเอกให้อาฉิงดูว่านางเอกไม่เป็นไรแต่ตัวเองเลือดอาบแทนอาฉิงเพิ่งเก็ตว่านางเอกสำคัญยังไงและตรงที่เลือดพระเอกหยดลงดินก็เกิดดอกบัวหิมะโผล่ขึ้นมาทันทีทั้ง3คนกำลังอึ้งหลิวหยวนก็ร่วงลงมาจากกำแพงบ้านจ้ามาแอบฟังอยู่นานแล้วสินะนางเอกถามว่าทำไมน้องไม่เข้าทางประตูดีๆเนี่ยประตูก็ไม่ได้ล็อกพอนั่งคุยกันอาฉิงก็เพิ่งรู้ว่าตอนนี้ยังฆ่านางเอกพระเอกทิ้งไม่ได้หลิวหยวนยังอินโนเซนต์บอกเดี๋ยวจะไปขอร้องแม่ให้ยกโทษให้พวกพระเอกเองอาฉิงพยายามบอกให้นางกลับไปเพราะมันอันตรายนางเอกแทบสำลักคิดว่าหลิวหยวนนี่แหละอันตรายที่สุดส่วนพระเอกกับอาฉิงส่งโทรจิตคุยกันอีกแล้วอาฉิงไม่อยากให้หลิวหยวนต้องมาพัวพันแต่พระเอกบวกลบคูณหารแล้วคิดว่าการมีนางอยู่อาจจะหาเสนาหลี่เจอง่ายขึ้นเลยรีบบอกให้นางไปด้วยกันซะเลยอาฉิงบอกว่านี่เป็นรางวัลให้อาฉิงเลยนะแล้วก็บอกว่าเราต้องหาที่ปลอดภัยใหม่ก่อนหลิวหยวนกับนางเอกก็หันมาส่งสายตาเจ้าเล่ห์กัน2 คนบอกว่ารู้จักที่ดีๆอยู่ที่หนึ่งแล้ว2 สาวก็พาพระเอกกับอาฉิงมาที่หอโคมแดงพากันแต่งตัวเป็นคุณชายน้อยเข้ามาหลิวหยวนเจอมาก็บอกจะขอเหมาทั้งหอเลยวันนี้แล้วนางก็เอาทองมากองเป็นหีบมารีบรับแล้วไปจัดการให้ทันทีจ้าแล้วก็เสนอห้องพักสุดเร่าร้อนที่ตกแต่งตามธีมอย่างกับโรงแรมอย่างว่านางเอกกำลังจะออกปากเลือกพระเอกก็รีบรามบอกอยากได้ห้องที่เบๆก็พอแหมอดเล่นสนุกมาบอกว่าเหลือแค่2 ห้องแล้วไม่พอ4 คนนะสิหลิวหยวนรีบเอาทันทีบอกห้องนึงนางจะไปกับอาฉิงอีกห้องก็ให้พระเอกนางเอกไปอยู่ด้วยกันว่าแล้วก็ลากแขนไอฉิงไปทันทีมายังหันมาบอกพระเอกนางเอกว่ามีห้องที่เป็นธีมมือสังหารโหดเย็นชาแต่ร้อนแรงอยู่ด้วยนะพระเอกรีบบอกว่าไม่เอาแล้วก็ลากนางเอกออกไปเลยเหมือนกันหลิวหยวนเข้าห้องมาแล้วก็บ่นเบาๆว่าทำไมห้องเล็กวิ่งไปลงนอนบนเตียงแล้วก็บ่นว่าเตียงไม่นุ่มเท่าที่บ้านไอฉิงก็เลยบอกว่าที่จริงนางไม่ต้องมากับพวกเราก็ได้คิดในใจว่าน้องต้องมาลำบากเพราะตัวเองแท้ๆพออยู่กัน2 คนก็ได้ยินเสียงจากห้องข้างๆพระเอกนางเอกกำลังนั่งลงปรึกษากันว่าทำยังไงให้บัวหิมะบานแต่บทสนทนาล้อแหลมมากเหมือนกำลังทำอะไรกันอยู่ห้องนี้ก็เลยไปนั่งฟังข้างเตียงทั้งคู่ไม่ค่อยเผือกเลย คือพระเอกนางเอกลองใช้เลือดทำให้ต้นไม้โตแต่ไม่เวิร์กแต่ละคำก็คือเดี๋ยวจะเบาๆนะทำไมไม่เวิร์กอ่ะนี่มันปัญหาของเธอไม่ใช่ของฉันอ้อยไอฉิงแอบฟังจนเพิ่งรู้ตัวว่านั่งอยู่บนเตียงเดียวกันกับหลิวหยวนเลยทำเป็นเท่ค่อยๆถอยลงมาคืนนั้นอาฉิงออกมาดื่มคนเดียวสักพักพระเอกก็ตามมานั่งด้วยบอกว่านี่ไม่ฆ่าตัวเองแล้วจะกลับไปบอกที่หอยังไงอาฉิงบอกว่าตัวเองไม่ลงเอยแบบเดียวกับพระเอกหรอกพระเอกก็เลยถามว่ามาร่วมมือกันสักครั้งไหมล่ะตอนเช้านั่งกินข้าวกันอยู่นางเอกเห็นไอฉิงขอบตาดำจัดก็ทักว่านอนไม่ดีหรอก็คือไม่ได้นอนทั้งคืนหลิวหยวนโผล่มากุมมือนางเอกทำหน้าสงสารบอกว่าเมื่อคืนลำบากนางเอกแล้วนะนางเอกงงบอกว่าก็ไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่จนหลิวหยวนตาโตหันไปมองหน้าพระเอกแทน เข้าใจผิดกันไปหมดแล้วไอฉิงปากว่าแถวนี้มีตลาดหน้าไปดูอะไรสนุกหลิวหยวนก็ตอบรับทันทีพอรู้สึกตัวก็บอกอุ๊ยยุ่งนิดหน่อยคิดก่อนนะพอไอฉิงบอกว่าไปแต่งตัวก่อนแล้วค่อยคิดหลิวหยวนก็โอเคแล้วก็ลุกไปเลยน้องก็
ก็ตื่นเต้นดีใจจัดส่วนพระเอกหันมาถามอาฉิงว่าเอาจริงใช่ไหมอาฉิงไม่มองหน้าแต่พูดว่าเราจะเอาแต่รอก็ไม่ได้ต้องเป็นฝ่ายรุกพอนางเอกถามว่าเขาจะไปไหนกันพระเอกก็ถอนหายใจหวังแค่ว่าอาฉิงจะไม่เสียใจทีหลังนางเอกหันไปมองบัวหิมะที่ทำยังไงก็ไม่บานสักทีน่ายุ่งบอกลองทุกทางแล้วหรือว่าต้องให้วิตามินทั้งใส่น้ำเกลือนางเอกคิดถึงลุงเยาขึ้นมาพระเอกก็บอกให้นางเอกรอที่นี่เพราะมีคนตามเยอะพระเอกจะออกไปเองคนเดียวให้นางเอกรอตัวเองก่อนอาฉิงยืนรออยู่พอหลิวหยวนโผล่มาก็คือจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าสมสวยจัดยิ่งกว่าวันแต่งงานซะอีกอาฉิงทักจนน้องรู้สึกน้อยจะไปเปลี่ยนแต่อาฉิงก็รีบดึงแขนไว้บอกว่าสวยแล้วหลิวหยวนมโนว่าผู้ชายอยากจับมือส่วนอาฉิงก็คิดในใจว่านี่ก็สะดุดตาจนคนของเสนาลีคงสังเกตเห็นแล้วแหละที่จริงอาฉิงจะใช้นางเป็นเหยื่อล่อพระเอกเอาบัวหิมะกลับมาบ้านเดิมไม่ทันจะเคาะประตูลุงเยาก็มาเปิดประตูซะก่อนพระเอกเปิดบัวหิมะมาลุงเยาหรี่ตาแต่แกล้งทำเป็นว่าไม่รู้พระเอกขู่ว่างั้นก็ไม่ต้องเจอหลานสะใภ้คราวนี้ลุงเยาเสียงเปลี่ยนจะลุกไปดูทันทีโถโดนแกล้งลุงงอนแล้วอ่ะพระเอกบอกว่าตัวเองมีเวลาไม่มากให้ลุงเล่าเรื่องทั้งหมดมาเลยพระเอกเป็นมือสังหารไม่กลัวตายแต่ถ้าตอนนี้ตัวเองเป็นอะไรไปขึ้นมาคนที่ต้องเจ็บก็คือนางเอกลุงเยาถอนหายใจหันมามองแล้วก็บอกว่าไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงจริงๆตอนนั้นมีเด็กน้อยอายุไม่ถึง10 ขวบเดินเข้ามาเรียกลุงเยาว่าท่านตาพระเอกถึงกับงงว่าเด็กน้อยนี่มาจากไหนก่อนส่วนอาฉิงก็พาหลิวหยวนไปเดินเล่นพาไปเล่นเกมยิงธนูแบบช่วยเสายิงจากข้างหลังด้วยนะหลิวหยวนมีความสุขมากไปเอารางวัลเป็นโคมกระต่ายตัวใหญ่มาระหว่างที่ทุกคนยืนปรบมืออาฉิงก็เห็นแล้วว่ามีคนสะกดรอยตามพลุบๆโผล่อาฉิงก็เลยเดินตามไปทันทีหนุ่มชาวบ้านเห็นแล้วว่าหลิวหยวนไม่มีคนคุมก็เลยหาเรื่องหาว่านางเป็นสาวคณิกาเพราะแต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้หาเรื่องลวนลามนางหนุ่มๆที่นั่นก็ร่วมวงด้วยดูถูกนางอย่างหยาบคายหลิวหยวนมองหาอาฉิงก็ไม่เห็นพวกหนุ่มๆก็มารุมถึงน้องกันใหญ่เลยโอ๊ยน่าสงสารลุงยาวเล่าให้พระเอกฟังว่าถ้าเป็นคนทั่วไปจะสามารถสร้างพันธะใกล้ชิดให้มาตายแทนกันได้โดยใช้ญาติสนิทแต่ความลับก็คือคนในเผ่าสามารถสร้างพันธะนี้กับใครก็ได้ทั้งนั้นส่วนวิธีแก้กับบัวหิมะให้พระเอกกลับมาพรุ่งนี้พระเอกถามว่าเรา2 คนคือคนสุดท้ายในเผ่าจริงใช่ไหมลุงยาวก็บอกว่าเด็กน้อยคนนั้นลุงรับมาเลี้ยงเพราะหวังให้พระเอกมีหลานให้คงยากเกินไปขนาดชื่อหลานสะใภ้ก็ยังไม่รู้พระเอกก็เลยบอกชื่อนางเอกก่อนจากไปลุงยิ้มดีใจเลยว่าอย่างน้อยก็เคยได้เจอนางเอกแล้วหลิวหยวนสภาพโทรมมากเดินมาเห็นอาฉิงกำลังเก็บคนของพ่อน้องน้ำตาไหลรู้แล้วว่านางเป็นแค่เหยื่อล่อเท่านั้นอาฉิงบอกว่าภารกิจจบลงแล้วหลิวหยวนร้องไห้บอกนี่เป็นครั้งแรกที่นางออกมาเดททำไมต้องทำกับนางแบบนี้ถามว่าอาฉิงเป็นใครกันแน่อาฉิงเดินมาบอกเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนางแล้วก็ฟันต้นคอนางให้สลบไปก่อนคิดในใจว่าน้องไม่ผิดแค่มาเจอคนผิดก็เท่านั้นคืนนั้นพระเอกนางเอกนั่งดูดาวอยู่ด้วยกันพระเอกถามว่าถ้าทำลายพันธสัญญานี้ได้นางเอกจะยังกลัวตายไหมนางเอกบอกก็พูดยากเพราะวันหนึ่งนางก็ต้องกลับไปนางแค่ต้องทำเรื่องหนึ่งให้เสร็จก่อนคือช่วยพระเอกแก้แค้นนอกนั้นนางก็ยังไม่ได้ไปดูวิวที่สวยงามกินของอร่อยยังไม่เจอผู้ชายหล่อเลยด้วยพระเอกเข้ามาจ้องหน้าไกลๆถามว่าไม่มีเลยจริงอะนางเอกหันมามองหน้าแต่ก็แกล้งพูดว่ามีอยู่คนนึงคืออาฉิงนอกนั้นนางก็ไม่เห็นแล้วพระเอกก็เลยคว้านางเอกมาจูบทันทีโอ้โหน่ารักเสร็จแล้วก็ยังจะถามนางเอกอีกว่าตอนนี้เจอหรือยังแล้วค่อยๆจูบนางเอกเบาๆแบบโรแมนติกที่สุดวันต่อมาพระเอกกลับมาที่บ้านแต่ที่นี่กลับโดนรื้อคนเละเทะพระเอกเข้าไปเจอเด็กน้อยนั่งแอบอยู่พร้อมกับถือบัวหิมะที่บานแล้วรอไว้ในมือบัวหิมะเนี่ยบานแล้วเป็นสีเลือดเลยเด็กน้อยบอกว่าลุงเยาออกเดินทางไกลแล้วแต่ฝากดอกไม้ไว้ให้พระเอกถามว่าทำยังไงให้บานน้องก็ก้มหน้าสายหน้าลูกเดียวเลยอะพระเอกเอาดอกไม้กลับมาวางต่อหน้านางเอกที่แท้บัวหิมะเนี่ยถ้าเป็นสีขาวให้สร้างพันธะแต่ถ้าเป็นสีแดงคือยาแก้ต้องใช้เกสรดอกไม้ผสมกับน้ำก็จะเป็นยาคลายพันธสัญญานี้อาฉิงบอกว่าเจอที่อยู่ของเสนาลีแล้วเหมือนกันจะลงมือคืนนี้เลยนางเอกกับพระเอกมองหน้ากันนี่ก็ถึงเวลาที่ต้องยุติพันธสัญญาเลือดระหว่างทั้งคู่ทั้ง2 คนทำท่าจะไม่อยากทำสุดท้ายนางเอกรับอาสาไปจัดการเองให้ทั้ง2 คนคุยงานไปก่อนพอทั้งคู่คุยเรื่องงานกันจบนางเอกก็ยกมา6 จอกบอกนี่คือ blind test ผลัดกันเลือกทีละแก้วแบบว่าให้โชคชะตาช่วยตัดสินโถพระเอกคือยังไงก็ได้ขอแค่นางเอกไม่บาดเจ็บก็พอแล้วอาชิงเห็นทั้งคู่ชะงักอยู่นั่นลังเลอยู่ได้ก็เลยถอนหายใจตบโต๊ะลุกไปเอาถ้วยใหญ่มา2แล้วเททั้ง6 จอกผสมกันไปทั้งหมดแบ่งให้ทั้งคู่บอกดื่มซะ
ช็อตฟิลพระเอกนางเอกมองตากันปริบๆแล้วก็ยกดื่มทีเดียวหมดนางเอกลุกขึ้นมาสะดุดล้มจนมือเป็นแผลพระเอกเห็นตัวเองไม่เป็นไรก็นึกว่ายาใช้ได้ผลแล้วโยเต๋อมารายงานเสนาหลี่ว่าตามหาร่องรอยพวกพระเอกเจอแล้วมันก็ยิ้มร้ายสั่งคนออกเดินทางทันทีดึกคืนนั้นพระเอกมาห่มผ้าให้นางเอกแล้วจุ่มหน้าผากนางเอกเบาๆอาชิงก็ยืนมองหลิวหยวนที่หลับไปแล้วกับโคมกระต่ายที่ขัดอยู่เงียบๆพระเอกค่อยๆแต่งตัวย่องออกมาแบบไม่ใส่รองเท้าคือเบามากกลัวนางเอกจะตื่นอาชิงเห็นแล้วก็กัดว่าพระเอกช่างพยายามเพื่อนางเอกจริงๆพระเอกบ่นว่าแหมก็ดูตัวเองก่อนเถอะอาชิงก็ย่องมาใส่รองเท้าข้างนอกเช่นกันแหมที่แท้ก็มีใจให้หลิวหยวนถูกปะล่ะแล้วทั้งคู่ก็ออกไปทำภารกิจตอนนั้นนางเอกก็ตื่นแล้วคิดว่าในที่สุดก็ถึงวันนี้แล้วสินะพระเอกกับอาชิงบุกไปหาเสนาหลี่แต่วันนี้มันคือกับดักทั้งสองคนโดนโย่เต๋อพาทหารมาล้อมแล้วนางเอกนั่งอยู่ก็มีคนมาเคาะประตูห้องพวกนั้นตามหาทั้งสองสาวเจอแล้วเหมือนกันนางเอกทำท่าทางไม่กลัวอะไรแต่กลับหยิบปิ่นปักผมขึ้นมาดูสายตาแน่วแน่มากๆพระเอกดวลกับโย่เต๋อจนโดนแทงพุงไปทีนึงแต่พระเอกไม่เป็นไรเลยส่วนนางเอกจู่ๆก็เลือดออกล้มลงจนหลิวหยวนตกใจที่แท้นางเอกไม่ได้ทำยาแก้ออกมาแต่ใช้สีผสมหลอกไว้ก่อนหน้านี้นางเอกไม่อยากให้พระเอกมีอันตรายเลยยอมเล่นละครให้พระเอกกับอาชิงคิดว่าพันธสัญญาเลือดเนี้ยถูกแก้ไปแล้วพอล้มลงนางเอกก็กระซิบเบาๆว่าทั้งหมดนี้มันคุ้มค่าส่วนพระเอกก็โมโหโย่เต๋อมากจำได้ที่นางเอกเคยพูดเรื่องเส้นเลือดใหญ่ที่คอก็เลยปาดคอจนโย่เต๋อตายไปพระเอกเครียดคิดว่านางเอกทำอะไรโง่ๆแบบนี้ทำไมแต่พอทั้งคู่จะหนีก็เจอเสนาหลี่นั่งรถเข็นมาดักรออยู่แล้วทั้งสองคนจะบุกไปฆ่าเสนาหลี่ก็เอาหลิวหยวนกับนางเอกออกมาเป็นตัวประกันนางเอกบาดเจ็บแทบแย่แต่หันไปดูเสนาหลี่แล้วก็วิเคราะห์ได้ทันทีว่านี่มันคนไข้เบาหวานเสนาหลี่ถามว่าพระเอกไม่ได้เป็นญาติกันทำไมพันธสัญญานี้ถึงทำได้นางเอกตะโกนด่าเลยว่าไปถามกับคนในเผ่าที่เสนาหลี่ฆ่าในนรกเถอะจนโดนฟันที่กลางหลังพระเอกก็คือกระอักเลือดล้มลงทันทีหลิวหยวนช็อกพระเอกยังบอกว่าบัวหิมะไม่เหลือแล้วในโลกนี้เสนาหลี่มันก็หัวเราะร้ายบอกว่าน่าเสียดายที่พระเอกไม่เห็นลุงเยาที่ยอมตายเพื่อพระเอกจะมาโทษที่ตัวเองฆ่าทุกคนในเผ่าทิ้งหมดไม่ได้นะโอ้โหไอเลวนี่นางเอกด่าว่าสภาพเนี่ยต่อให้มีลูกสาว100 คนก็ช่วยชีวิตเสนาหลี่ไม่ได้หรอกเสนาหลี่สั่งแทงนางเอกซ้ำจะได้ฆ่าพระเอกทิ้งอาฉิงก็ฉวยจังหวะพุ่งไปแทงเสนาหลี่แต่หลิวหยวนเอาตัวมาขวางจนอาฉิงชะงักเสนาหลี่รีบชิงดาบมาแทงสวนแต่หลิวหยวนไปรับดาบไว้แทนอ้าวเสนาหลี่ช็อกเลยที่ลูกสาวต้องตายด้วยมือตัวเองส่วนหลิวหยวนก็ล้มลงในอ้อมกอดอาฉิงหันมาบอกว่านางไม่โทษอาฉิงแล้วนะก่อนจะหมดลมโธ่ทั้งสองคนนี้ที่จริงก็มีความจริงใจให้กันอยู่นะเสนาหลี่แค้นมากเพราะอุตส่าห์ตามหานางเอกมาจะได้ไม่ทำร้ายหลิวหยวนแต่นางก็ตายจนได้มันเลยกะจะฆ่าทุกคนทิ้งให้หมดนางเอกก็เลยบอกว่านางมีบัวหิมะแต่มีเงื่อนไข2 ข้อคือ 1. ต้องปล่อยอาฉิงไป 2. ต้องให้นางได้จัดงานแต่งกับพระเอกก่อนเสนาหลี่ยอมทำตามแต่ก็ขู่ว่าถ้าหลอกตัวเองนะทุกคนต้องตายที่แท้วิธีทำบัวหิมะเลือดคือต้องใช้เลือดหมดตัวของคนในเผ่าลุงเยายอมตายเพื่อให้บัวหิมะกลายเป็นสีแดงเพื่อปกป้องพระเอกกับเด็กน้อยไว้เด็กน้อยเสียใจมากที่ลุงเยาตายแต่ตอนที่คนของเสนาหลี่มาค้นเด็กน้อยก็เอาบัวหิมะเลือดแล้วก็ไปซ่อนตัวพระเอกนอนสลบอยู่ในชุดแต่งงานสีแดงนางเอกเองก็ใส่ชุดแต่งงานนั่งดูแลจับมือพระเอกมาพูดว่าก่อนหน้านี้ชีวิตนางไม่มีสีสันมีแต่งานทุกวันจนมาเจอพระเอกชีวิตนางถึงได้มีสีสันขึ้นมาได้นางเอกไม่กลัวตายหรอกวันนี้นางคงต้องผิดคำพูดที่เคยบอกว่าจะอยู่ด้วยกันจนตายแล้วที่แท้นางเอกแอบเก็บเกสรดอกไม้ไว้ในปิ่นแล้ววันนี้นางก็เอาเกสรดอกไม้มาผสมเหล้ามงคลดื่มหันมาพูดกับพระเอกแนะนำชื่อจริงตัวเองบอกว่าเป็นหมอวันนี้นางได้รู้จักพระเอกมาอีกครั้งบอกว่าจะทำภารกิจของพระเอกให้เองแล้วก็ดื่มเหล้าพร้อมจูบส่งเหล้าให้พระเอกเช่นกันก่อนจะน้ำตาไหลนางเอกมองหน้าพระเอกอีกครั้งแล้วก็หยิบมีดเดินออกไปหาเสนาหลี่ในที่สุดมันก็ย้อนมาถึงตอนเปิดตัวเรื่องจนได้แกเสนาหลี่คาดหวังว่าวันนี้แหละตัวเองจะได้แลกเปลี่ยนชีวิตอมตะกับนางเอกระหว่างทำพิธีบูชายันก็มีกลีบดอกไม้ปลิวลงมานางเอกถามตัวเองว่านี่นางได้เวลาต้องกลับไปแล้วใช่ไหมก่อนจะเดินมาหาเสนาหลี่สายตาอาฆาตพอถึงตอนบูชายันนางเอกโดนแทงที่พุงแต่ว่านางกลับไม่เป็นไรเลยนางเอกฉวยจังหวะเอามีดบุกไปแทงเสนาหลี่แต่มันก็หลบทันแล้วบีบคอนางเอกไว้แทนพระเอกเป็นคนบุกมาช่วยแล้วก็จับมือนางเอกพร้อมดาบแทงพุงเสนาหลี่ตายคาที่พระเอกเองก็ล้มลงนางเอกเห็นรอยแผลที่พุงพระเอกก็เพิ่งรู้ว่าที่จริงพระเอกรู้สึกตัวแล้วก็เลยคายยานี้ทิ้งเพราะไม่อยากให้นางเอกได้รับบาดเจ็บเช่นกันนางเอกน้ำตาไหลร้องไห้ถามว่าทำแบบนี้ทำไมพระเอกก็กระซิบบอกว่าพระเอกสัญญาว่าจะปกป้องนางเอกไว้ไม่ว่ายังไงก็ต้องทำให้ได้นางเอกคิดถึงเรื่องทั้งหมดของทั้งคู่ที่ผ่านมาแต่พระเอกก็ตายซะแล้วนางเอกได้แต่กอดพระเอกร้องไห้แล้วในที่สุดนางเอกก็กลับมาในยุคปัจจุบัน
นางเอกนั่งร้องไห้อยู่หน้าโรงพยาบาลสายตาเจ็บปวดมากมีข้อความจากระบบเข้ามาบอกว่าเกมผจญภัยในฤดูใบไม้ผลิ1 อาทิตย์ของนางจบลงแล้วหัวหน้าหมอเห็นนางเอกนั่งอยู่ก็เข้ามาโวยว่าคนน้อยจะแย่นางเอกลางานหายไปไหนก่อนตอนนั้นมีคนไข้คนท้องกำลังโวยวายนางเอกเข้าไปดูเห็นเป็นหลิวหยวนก็เลยอาสาจะดูแลให้จู่ๆก็มีผู้ชายคนนึงเดินมาหยิบมือถือที่นางเอกลืมทิ้งไว้นางเอกหันมาเห็นเป็นพระเอกก็อึ้งน้ำตาซึมเดินมาหาเลยนางเอกมาถึงก็ด่าว่าพระเอกเป็นคนโกหกหลอกลวงพระเอกค่อยๆยิ้มออกมาเขาได้กลับมาเจอกันในโลกปัจจุบันที่แท้เกมนี้พระเอกสร้างมาเพื่อนางเอกคนเดียวเท่านั้นเพื่อเก็บความทรงจำของทั้งคู่เอาไว้ในที่สุดนางเอกก็กลับมาแล้วส่วนในเกมอาชิงก็ยังคงเดินทางต่อไปเด็กน้อยหลานลุงเยาว์โขกหัวคุกเข่าหลุมศพจนเป็นแผลและข้างๆหลุมก็มีดอกบัวหิมะบานออกมาเงียบๆจบดีเป็นการผจญภัยที่แบบว่าติงตองตลกสนุกสนานแล้วก็จบดีเพราะว่าพระเอกนางเอกได้กลับมาเจอกันในโลกปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งทุกคนเรื่องนี้ตลกมากแอดชอบดูไปบันเทิงไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปค่อยดูเรื่องใหม่กันนะคะว่าจะมีเรื่องไหนสนุกอีกหรือเปล่าคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ